เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรามีแผงโซล่าร์อยู่บนหลังคาแล้วแต่ยังต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้าอีกซึ่งไฟฟ้านั้นก็ถูกผลิตจากที่ไกลมากแล้วก็ส่งมาขายเพียงรายเดียวทำไมเราถึงซื้อไฟจากข้างบ้านเราไม่ได้ทำไมคนไทยถึงยังไม่มีสิทธิ์เลือกซื้อไฟจากแหล่งที่สะอาดกว่าถูกกว่าแล้วก็ใกล้บ้านมากกว่าคำตอบสั้นๆอยู่ที่3ตัวอักษรนี้ครับ ESB หรือชื่อเต็มๆก็คือ Enhanced Single Buyer ครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าคุณไม่ค่อยคุ้นกับชื่อนี้สักเท่าไหร่แม้ระบบนี้เนี่ยจะอยู่กับไทยมากว่า20ปีแล้วก็ตามตั้งแต่ยุคทักษิณหนึ่งเหตุผลที่เราไม่ค่อยเห็นผู้ประกาศข่าวทีวีหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงคำว่า ESB ออกสื่อกันนะส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่ามันเข้าใจยากนะครับแถมยังดูไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่เวลาพูดถึงมันนะครับเราพูดถึงแค่ว่าค่าไฟมันแพงมันดูง่ายกว่าเยอะแต่จริงแล้วเจ้าหนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างที่กำหนดว่าทุกวัตต์ของไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยจะต้องผ่านใครผลิตโดยใครซื้อจากใครและจ่ายให้ใครพูดอีกแบบก็คือระบบ ESB เนี่ยก็คือตัวล็อกวงจรไฟฟ้าไทยที่อาจจะทำให้คุณไม่สามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่าชอบกว่าให้กับตัวคุณก็ได้ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าที่สะอาดกว่าหรือไฟฟ้าที่ใกล้บ้านเรามากกว่าหรือราคาที่รู้สึกว่ามันเป็นธรรมกับเรามากกว่าแล้วโครงสร้าง ESB เนี่ยมีที่ไปที่มายังไงทำไมอยู่ดีๆประเทศไทยจึงมาอยู่ในโครงสร้างแบบนี้กันนะแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่และโครงสร้างแบบนี้เป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดค่าไฟแพงที่เราบ่นกันหรือเปล่านะเราลองมาดูนะครับและคำถามก็คือถ้าระบบนี้ดีจริงทำไมเรายังจ่ายแพงวันนี้เราจะพาคุณไปเปิดโครงสร้างเบื้องหลังระบบไฟฟ้าไทยระบบที่ไม่ได้มีแค่ไฟแต่มีกติกามีนโยบายมีที่ไปที่มาแล้วก็มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและทั้งหมดนี้ถูกตั้งไว้ในชื่อที่สวยหรูว่า Enhanced Single Buyerสวัสดีครับผมสำริด สิทธิวรานุวงศ์นี่คือสำริดเวย์ช่องที่เราชวนกันตั้งคำถามกับโครงสร้างเดิมๆแล้วก็มองหาเส้นทางใหม่ๆในระบบเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ชีวิตจริงนะครับใน EP 1ที่ผ่านมาเราชวนกันตั้งคำถามพื้นฐานที่สุดว่าไฟฟ้าคืออะไรกันแน่และทำไมมาถึงถูกปฏิบัติแตกต่างจากสินค้าหรือบริการอื่นๆอย่างสิ้นเชิงเราได้เห็นมายาคติบางอย่างเกี่ยวกับไฟฟ้าครับรวมถึงภาพรวมในต่างประเทศที่บางส่วนก็ได้มีการเปิดเสรีตลาดไฟฟ้าไปแล้วแต่สำหรับบางประเทศรวมถึงไทยแล้วนั้นโครงสร้างการกำกับดูแลไฟฟ้าก็ยังมีลักษณะที่ค่อนข้างรวมศูนย์อยู่ค่อนข้างมากซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามใหญ่ที่หลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็เชื่อมโยงไปกับการที่ทำไมเนี่ยเราถึงขายไฟฟ้าส่วนเกินให้กับเพื่อนบ้านเราไม่ได้คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ที่โครงสร้างที่เรียกว่า Enhanced Single Buyer หรือ ESB ซึ่งเป็นหัวใจที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะครับทุกวันนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องไฟฟ้าภาครัฐมักจะพูดว่าเราอยู่ในระบบ Enhanced Single Buyer หรือ ESB เหมือนเป็นประโยคสำเร็จรูปนะครับที่ใช้อธิบายว่าทำไมเราถึงมีความสัมพันธ์แบบที่ผู้ผลิตผู้ขายผู้ใช้เนี่ยจึงต้องเป็นแบบนี้และก็นำมาซึ่งข้อจำกัดต่างๆมากมายแต่ตรงๆแล้วเนี่ย ESB คืออะไรกันแน่และทำไมมันถึงกลายมาเป็นเหมือนศาสนาหรือคัมภีร์ไบเบิลนะครับที่เราจะต้องยึดโยงอยู่กับมันโดยพื้นฐานแล้ว ESB หรือ Enhanced Single Buyer ก็คือระบบที่กำหนดให้ทุกหน่วยของไฟฟ้าที่ถูกผลิตขึ้นในไทยเนี่ยจะต้องถูกขายให้กับผู้รับซื้อเพียงรายเดียวก่อนที่จะนำไปขายต่อให้กับรีเทลเลอร์นะครับหรือผู้ขายไฟฟ้ารายย่อยอย่างการไฟฟ้านครหลวงที่รับผิดชอบ3จังหวัดภาคกลางและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งรับผิดชอบจังหวัดที่เหลือทั้งหมดและผู้ซื้อไฟที่เป็น Single Buyer ดังกล่าวนะครับก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผู้ซึ่งนะครับมีภารกิจใหญ่มากในการดูแลความมั่นคงของระบบสายส่งของทั้งประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมถึงต้องรับภาระต่างๆเมื่อรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในการที่จะต้องลดค่าไฟจะต้องส่งผ่านต้นทุนนั้นไปที่ไหนก็มักจะมาที่กฟผ.เป็นลำดับแรกๆดังนั้นเนี่ยในอีกด้านหนึ่งเนี่ยกฟผ.ก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบนะครับในการดูแลเป็นศูนย์กลางของการซื้อขายไฟฟ้าไว้ที่นี่คำถามคือโครงสร้างแบบนี้เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันมีความสำคัญขนาดไหนจนถึงขั้นที่แม้ในวันนี้เนี่ยนะครับที่เราสามารถจะเริ่มผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์บนหลังคาแล้วก็ต้องการขายให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆโดยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาสายส่งเลยด้วยซ้
เราก็ยังถูกห้ามนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าไม่เล็กนะครับย้อนกลับไปดูโครงสร้างกิจการไฟฟ้าไทยตั้งแต่เดิมนะครับช่วงยุคปี 2500 ถึง 2510 เนี่ยกิจการไฟฟ้าไทยก็ถูกผูกขาดโดยรัฐมาอย่างยาวนานนะฮะซึ่งก็ล้อไปกับการเมืองยุคนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นยุคของจอมพลสฤษดิ์นะครับซึ่งผ่านการรัฐประหารมาแล้วก็มีการค่อนข้างรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลางและจริงๆแล้วเนี่ยกฟผ.เองก็ถูกจัดตั้งขึ้นในสมัยของนายกรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์เช่นกันนะครับในปี 2504 ด้วยเป้าหมายให้รัฐควบคุมกิจการไฟฟ้าอย่างเบ็ดเสร็จทั้งการผลิตแล้วก็ระบบสายส่งแม้จะเริ่มเปิดให้เอกชนเนี่ยมีส่วนเข้ามาร่วมผลิตไฟฟ้าได้บ้างตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นมาแต่ว่าสิ่งที่ผลิตได้ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องถูกขายกลับไปให้กฟผ.ซึ่งเป็นผู้รับซื้อเพียงรายเดียวอยู่ดีถือได้ว่าแนวคิดแบบผู้ซื้อรายเดียวนะครับหรือ Single Buyer เนี่ยได้ฝังรากแน่นหนาในความคิดของสังคมไทยนะครับหรือวิธีคิดของผู้มีอำนาจในไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานแต่พอมีวิกฤตเศรษฐกิจ 40 เกิดขึ้นรัฐบาลชวนหลีกภัยนะครับก็ได้ตัดสินใจปฏิรูปไฟฟ้าครั้งใหญ่เลยครับโดยมีมติครม.ปี 2543 ให้ปรับโครงสร้างสู่ตลาดกลางซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า Power Pool นะครับหรือตลาดเสรีแบบอังกฤษเพื่อเพิ่มการแข่งขันแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพซึ่งนี่ก็คือแผนที่จะนำพาประเทศไทยสู่ไฟฟ้าเสรีเลยครับน่าสนใจว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้รัฐบาลชวนในยุคนั้นนะครับมีการตัดสินใจที่ดูก้าวหน้าขนาดนั้นผมคิดว่าเป็นเพราะมวลบรรยากาศหลังปี 2535 ที่ประชาธิปไตยไทยเบ่งบานในช่วงสั้นๆนะครับในอีกด้านหนึ่งหลังวิกฤตเศรษฐกิจ 40 เนี่ยไทยก็ต้องเข้าสู่โปรแกรมของ IMF เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆและหนึ่งในแรงกดดันที่ทำให้ไทยต้องทำตามก็คือเราต้องถูก privatize นะครับกิจการของรัฐให้กลายเป็นของเอกชนมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยโมเมนตัมของโลกก็ได้หันไปทางการเปิดเสรีกันหมดเช่นกันตอนนั้นเนี่ยใครไม่พูดถึงเรื่อง privatization นะครับ liberalization หรือ deregulation เนี่ยก็ดูจะถ่วงโลกมากๆเลยเราเลยได้เห็นการตัดสินใจที่พาไทยเข้าใกล้ไฟฟ้าเสรีอยู่ช่วงสั้นๆครับแต่แล้วพอเปลี่ยนรัฐบาลเป็นยุคทักษิณ1นะครับในปี 2544 นโยบายเนี่ยก็พลิกกลับอย่างชัดเจนเลยนะครับผมคิดว่านโยบายที่คุณได้ยินในยุคนั้นอันนึงเนี่ยก็คือคำว่า dual track นะครับความหมายในยุคนั้นเนี่ยก็คือว่าด้านบนก็ต้องมีรัฐนะครับแล้วก็เอกชนที่แข็งแรงมากๆวิ่งไป1 track แล้ว track ล่างก็คือประชาชนรักหญ้านะครับให้เสริมซึ่งกันและกันทำให้รัฐบาลเนี่ยยุติแผนตราไฟฟ้าเสรีนั้นทันทีและเลือกสร้างรัฐวิสาหกิจแชมป์ชาตินะครับหรือคำว่า national champion แล้วก็เสริมอำนาจให้กับการไฟฟ้าส่วนกลางเนี่ยให้เข้มแข็งแทนจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในวันที่ 9 กันยายน 2546 นะครับเมื่อครม.รัฐบาลทักษิณ1มีมติยกเลิกแผนตลาดกลางไฟฟ้าเสรีเดิมและอนุมัติให้ปรับโครงสร้างเป็นแบบ Enhanced Single Buyer หรือ ESB นะครับหรือเรียกว่าเป็นการคงรูปแบบผู้ซื้อไฟรายเดียวเอาไว้แต่ปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นนะครับจากคำว่า Single Buyer เป็น Enhanced Single Buyer พร้อมแผนนำกฟผ.เข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุน ESB ต่างจาก Single Buyer เดิมตรงที่มีการเพิ่มกลไกกำกับดูแลเช่นมีการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เกิดขึ้นนะครับการแยกบทบาทภายในกฟผ.และการใช้กระบวนการประมูลแข่งขันในการจัดหาไฟฟ้าใหม่แต่ถึงอย่างนั้นกฟผ.ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้รับซื้อไฟรายเดียวของประเทศเหมือนเดิมอยู่ดีแต่แผนการแปรรูปกฟผ.ก็ไปไม่ถึงฝันนะครับคือในวันที่ 23 มีนาคม 2549 เนี่ยศาลปกครองสูงสุดก็ได้มีคำพิพากษาเพิกถอนพระราชกฤษฎีกาแปลงสภาพกฟผ.เป็นบริษัทมหาชนโดยชี้ว่าทรัพย์สินสาธารณะบางส่วนเนี่ยนะครับอย่างเช่นเขื่อนและระบบสายส่งไม่สามารถโอนให้เอกชนได้ตามรัฐธรรมนูญนี่คือจุดที่อำนาจของรัฐที่ฝังรากลึกลงไปในโครงสร้างพื้นฐานอย่างสายส่งเนี่ยปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงไปสู่เอกชนแม้แผนแปรรูปจะล้มไปนะครับแต่โครงสร้าง ESB ก็ยังคงเดินหน้าต่อโดยรัฐได้จัดตั้งคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เนี่ยนะครับตามพรบการประกอบกิจการพลังงานพ.ศ. 2550เพื่อทำหน้าที่กำกับดูแลระบบโดยรัฐเนี่ยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนี่คือเหตุผลว่าทำไม ESB จึงยังคงอยู่กับเรามาอย่างยาวนานกว่า 20 ปีครับและกลายเป็นโครงสร้างหลักของกิจการไฟฟ้าไทยจนถึงปัจจุบันส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมตอนนั้นรัฐบาลคุณทักษิณถึงไม่หนุนเรื่องไฟฟ้าเสรีแต่เลือกที่จะสร้างรัฐวิสาหกิจแชมป์ชาติขึ้นมาแทนนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยไทยเพิ่งผ่านวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 แล้วรัฐบาลคุณทักษิณก็อาจจะต้องการรักษาความมั่นคงในทุกมิติเอาไว้ครับซึ่งการรักษาเสถียรภาพในการผลิตและก็ควบคุมราคาไฟฟ้าก็ถือเป็นความมั่นคงรูปแบบหนึ่งรัฐบาลเลยอาจจะไม่เลือกไฟฟ้าเสรีแต่มาเลือกทาง Enhanced Single Buyer แทน
แต่นั่นก็คือบริบทของเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับและแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องตั้งคำถามว่าเราควรเปลี่ยนจาก ESB เป็นอย่างอื่นได้หรือไม่และเปลี่ยนได้หรือยังหลายคนอาจจะสงสัยว่าในเมื่อเรามีเทคโนโลยีดีๆอยู่แล้วเนี่ยทำไมการซื้อขายไฟฟ้ากันเองจึงยังเป็นเรื่องที่ต้องห้ามคำตอบก็คือระบบ ESB นี่แหละครับที่เข้ามาจำกัดการปฏิสัมพันธ์ของคนทั่วไปกับสายส่งและล่าสุดแม้เราจะไม่ได้ไปยุ่งกับสายส่งเลยด้วยซ้ำแค่จะขายไฟให้กับเพื่อนบ้านข้างๆกันเองก็ยังไม่ได้รับอนุญาตอยู่ดีนะครับจริงๆแล้วโครงสร้าง ESB ก็เริ่มถูกวางแนวทางและประกาศใช้อย่างเป็นทางการในปี 2546 ซึ่งในยุคนั้นนะครับมันก็พอเข้าใจได้เพราะรัฐต้องการควบคุมความมั่นคงด้านพลังงานและก็ยังไม่มีเทคโนโลยีใดที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปเนี่ยมีบทบาทมากนักแต่ในยุคที่เทคโนโลยี AI และระบบกักเก็บพลังงานได้พัฒนาไปไกลถึงขั้นที่ไทยก็มีสตาร์ทอัพยูนิคอร์นที่วันนี้ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับซีรีส์สงครามส่งด่วนได้แล้วนะฮะการยังใช้โครงสร้างพลังงานแบบเดิมๆที่ออกแบบมาในโลกก่อน iPhone เนี่ยยังฟังดูย้อนแย้งเกินไปหน่อยไหมครับทำไมวิธีคิดในการออกแบบนโยบายของหน่วยงานรัฐอย่างกกพ.หรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับยังคงอ้างอิงถึงนโยบายที่ถูกวางไว้เมื่อ 20 ปีก่อนทั้งที่โลกทั้งใบเนี่ยขยับไปไกลแล้วหรือจริงๆแล้วโครงสร้างที่ดูเปลี่ยนยากมากนี้อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมมากนักซึ่งผลลัพธ์ก็ได้ทำให้การแข่งขันในตลาดนี้เนี่ยมีอย่างจำกัดนี่แหละครับคือเหตุผลที่เราควรพูดถึง ESB ให้มากกว่าการบ่นเรื่องค่าไฟแพงหรือโซล่าขายไฟไม่ได้เพราะทั้งหมดมันเชื่อมโยงกับมาที่โครงสร้างนี้ทั้งนั้นโครงสร้างที่ควรถูกตั้งคำถามว่ายังจำเป็นอยู่ไหมในโลกวันนี้สุดท้ายแล้วเราก็เห็นชัดเจนนะครับว่า Enhanced Single Buyer หรือ ESB ไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคแต่มันคือโครงสร้างที่กำหนดว่าใครผลิตไฟฟ้าได้ใครขายได้และใครไม่ได้ส่งผลต่อทั้งบิลค่าไฟโอกาสทางธุรกิจและสิทธิของเราทุกคน ESB อาจเคยตอบโจทย์ในวันที่รัฐต้องการสร้างเสถียรภาพหลังวิกฤตแต่ในวันที่โลกก้าวไปข้างหน้าเทคโนโลยีเปิดโอกาสให้คนทั่วไปผลิตไฟฟ้าเองได้ง่ายขึ้นทำไมเรายังยึดติดอยู่กับโครงสร้างเดิมที่จำกัดการแข่งขันและไม่ใช่โอกาสนี้เนี่ยในการสร้างเศรษฐกิจใหม่ซึ่งเมื่อขนาดตลาดโตขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าไม่จำเป็นที่ผู้เล่นรายเดิมจะต้องเสียเปรียบกับการแข่งขันนี้นะครับตรงกันข้ามเนี่ยนะครับผมยืนยันว่าเรามีโครงสร้างที่ทุกฝ่ายนะครับผู้เล่นรายเดิมผู้เล่นรายใหม่สามารถดีขึ้นพร้อมๆกันได้วันนี้หน่วยงานรัฐเริ่มพูดถึงการเปลี่ยนแปลงมีทั้งแผนการเปิดตลาด Peer to Peer โครงการ Direct PPA แล้วก็แผนของ Smart Grid แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ยังเป็นแค่แผนแล้วก็เป็นแค่การทดลองซะเป็นส่วนใหญ่และที่สำคัญก็คือยังเดินอยู่ภายใต้ร่มเงาของนโยบาย ESB เช่นเดิมซึ่งเป็นรากของระบบที่ยังคงรวมศูนย์อำนาจการจัดการเอาไว้ตั้งแต่ต้นตลาดไฟฟ้าไทยมีมูลค่าถึงล้านบาทต่อปีแต่กลับหมุนอยู่ในระบบที่เปิดให้มีผู้เล่นได้เพียงไม่กี่รายทั้งที่ควรจะเป็นพื้นที่ของโอกาสการลงทุนและก็นวัตกรรมที่ทุกคนเข้าถึงได้ใน EP ต่อๆไปของซีรีส์ไฟฟ้าเสรีนี้เราจะพาไปสำรวจมุมต่างๆของโลกว่าเขาจัดการไฟฟ้ากันอย่างไรเสรีหรือไม่เสรีและโครงสร้างแบบไหนที่เหมาะกับไทยบ้างและถ้าเราจะเปลี่ยนเราควรเปลี่ยนไปแบบไหนดีผมอยากย้ำว่าสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องไฟฟ้าเสรีไม่ใช่เรื่องเทคนิคแต่มันเป็นเรื่องอนาคตของเราทุกคนและเราควรพูดคุยกันเรื่องนี้ในระดับที่แมสกว่านี้ผมอยากรับฟังความคิดเห็นของทุกคนครับเห็นด้วยนะครับหรือเห็นต่างขอเชิญชวนมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะเรื่องนี้กระทบกับอนาคตแล้วก็เงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าหากชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์แรกเปลี่ยนกันด้านล่างได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Samrish Way สวัสดีครับ